ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับทุกท่านนรกนะครับ เจอสมาชิก 3-4 คนเขากลับลงไปแล้วนะครับ แต่เรามันสายลึกเราจะลุยต่อเอาถุงก็ชักเอ็มมาถุงก็โอเคครับลุยกันต่อนะครับนี่ถ้าขึ้นได้ลงมาเช็คขับด้วยนะฮะขึ้นได้ขับด้วยนะเอ๊ะไปตลกเลยครับตอนนี้เราอยู่แถวแม่ตะมานนะครับปลาดิบชื้นนะครับเดี๋ยวนั้นจะไหลไปเส้นทางนะครับฝนตกลงมาครับคนดึงเท่านั้นครับที่จะไปเอาละโอ้ยังไงครับยังไงขึ้นได้อยู่เฮ้ยแม่งโหดชิบหายเก่งเกินเก่งเกิน
ขึ้นได้ไหมถามใจเธอดูตรงไหนวะเนี่ยสะใจแล้วมาถึงแล้ว ผมก็แต่งไปแล้ว จบทริปเส้นทางซันปาเกียนะครับทริปนี้ขึ้นได้แค่3 คันเนื่องจากธรรมชาติลงโทษนะครับลื่นมาก ตอนนี้กลับลงไปช่วยเพื่อนๆข้างล่างกันต่อดีกว่านะครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ